สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆนะคะ และตอนนี้เชิญรับฟังตอนต่อไปได้เลยค่ะ ตอนที่ 81 พายุลวงตาและเสียงเพรียกจากอีกฟากฝั่ง พายุทรายสีเหลืองทองหมุนวนเป็นกำแพงสูงเสียดฟ้า เบื้องหน้าของหลินเย่และเซียวอี้เจินไม่มีสิ่งใดนอกจากความมืดมิดที่ปนเปื้อนด้วยฝุ่นละเอียด ลมกระโชกแรงจนอูฐที่แข็งแกร่งที่สุดยังต้องหมอบราบลงกับพื้นทราย หลินเย่รีบใช้เถาวัลย์เชื่อมใจที่นางถักทอจากสายใยพฤกษาในมิติ ผูกมัดข้อมือของนางเซียวอี้เจินและกระเป๋าของจินจินไว้ด้วยกัน ท่านพี่อย่าปล่อยมือเด็ดขาดนะคะพายุนี้ไม่ได้แค่บดบังสายตาแต่มันกำลังบิดเบือนประสาทสัมผัสของเราหลินเย่ตะโกนแข่งกับเสียงลมพลางกระชับหน้ากากกรองฝุ่นใยบัวหินให้แน่นขึ้นเซียวอี้เจินกุมมือนางไว้แน่นพลังปราณสีม่วงของเขาแผ่ออกมาเป็นม่านบางๆกันลมพายุข้าอยู่นี่หลินเย่ตามจินจินไปจินจินในตอนนี้หลับตาลงนิ่งใช้เพียงหนวดสื่อสารที่ได้รับพลังจากผลวอลนัทสื่อจิตคอยรับรู้คลื่นพลังงานพฤกษาที่แฝงมากับลมมันนำทางขบวนเดินทางผ่านซอกหลืบของกำแพงทรายอย่างช้าๆทว่าในขณะที่ความเงียบงันเริ่มปกคลุมจิตใจท่ามกลางเสียงหวีดหวิวของลมหลินเย่กลับเริ่มได้ยินเสียงบางอย่างมันไม่ใช่เสียงลมแต่มันคือเสียงกระซิบที่ดูเหมือนจะดังมาจากภายในหัวของนางเองโปรเจกต์กสิกรรมยั่งยืนรหัสผ่าน 0401 คุณได้ยินไหมหลินเย่หลินเย่ชะงักฝีเท้าของนางหยุดกึกจนเซียวอื้อเจินต้องดึงมือไว้ท่านพี่ท่านได้ยินไหมคะมีคนเรียกชื่อข้าไม่ใช่ชื่อหลินเย่แต่เป็นรหัสที่ข้าใช้ในอดีตเสียงนั้นเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับภาพนิมิตเบลอๆของห้องแลบสีขาวสะอาดและหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่นางเคยคุ้นเคยภาพเหล่านั้นซ้อนทับอยู่บนพื้นทรายสีออเรนจ์ราวกับว่ากำแพงมิติกำลังเบาบางลงเพราะอิทธิพลของพายุลวงตาระบบฟาร์มมิติกำลังเชื่อมต่อสถานีหลักสวนลอยฟ้าคือศูนย์ควบคุมติ๊งคำเตือนตรวจพบการแทรกแซงจากจิตใต้สำนึกดั้งเดิมสถานะจิตใจของผู้ใช้กำลังสับสนระหว่างสองโลกโปรดรักษาสติพฤกษาให้มั่นคงหลินเย่มองตาข้าเสี่ยวอี้เจินประคองหน้าของนางไว้ความอบอุ่นจากฝ่ามือของเขาดึงนางกลับมาจากภาพหลอนชั่วขณะไม่ว่าเสียงนั้นจะเป็นใครหรือเจ้าจะมาจากที่ไหนแต่ตอนนี้เจ้าคือหลินเย่คือภรรยาของข้าและเป็นความหวังของแผ่นดินนี้หลินเย่สูดลมหายใจเข้าลึกกลิ่นหอมจางๆของใยบัวหินช่วยให้สมองของนางเริ่มเย็นลงนางหลับตาลงแล้วใช้ทักษะสื่อสารทางจิตเข้าไปคุยกับต้นไม้แห่งปัญญาในมิติถ้าสวนลอยฟ้าคือศูนย์ควบคุมงั้นข้าก็ต้องไปที่นั่นเพื่อจบเรื่องนี้หลินเย่เอ่ยด้วยน้ำเสียงที่มุ่งมั่นขึ้นข้าจะไม่หลงทางในอดีตอีกแล้วท่านพี่ข้าจะใช้ความรู้จากที่นั่นมาสร้างปัจจุบันที่นี่จินจินส่งเสียงร้องเตือนเป็นจังหวะสุดท้ายก่อนจะชี้ไปที่ใจกลางของพายุทรายที่มีแสงสีฟ้าอ่อนๆลอดออกมามันไม่ใช่ทางออกไปสู่ทะเลทรายธรรมดาแต่มันคือประตูมิติเชิงซ้อนที่ซ่อนอยู่ใต้ใจกลางพายุทรายไปกันเถอะค่ะท่านพี่ไม่ว่าใครที่กำลังเรียกข้าอยู่ข้าจะไปตอบคำถามเขาที่สวนลอยฟ้านั่นเองทั้งคู่กระชับมือกันแน่นพุ่งตัวฝ่ากำแพงทรายชั้นสุดท้ายเข้าสู่แสงสีฟ้าโดยไม่รู้เลยว่าสิ่งที่รออยู่ในสวนลอยฟ้านั้นไม่ใช่แค่พืชวิเศษแต่มันคือร่างเดิมของนางที่ถูกเก็บรักษาไว้ในแคปซูลกสิกรรมมานับพันปีตอนที่ 82 สนิมสีเลือดและกลไกที่ถูกลืมหลิงเย่ลืมตาขึ้นช้าๆนางพบว่าตัวเองกำลังยืนอยู่บนทางเดินที่ทำจากแก้วใสสลับกับโลหะสีทองเหลืองรอบกายมีท่อขนาดมหึมาที่เคยใช้ลำเลียงน้ำพาดผ่านไปมาดุดเส้นเลือดของเมืองทว่าทุกอย่างกลับถูกปกคลุมด้วยสนิมพฤกษาหรือไฟโตรัสต์ซึ่งเป็นสนิมที่มีลักษณะคล้ายมอสสีแดงจัดมันไม่ได้แค่เกาะกินโลหะ
แต่เข็มรากของมันยังชอนชัยเข้าไปในเนื้อเหล็กเพื่อดูดซับแร่ธาตุมาเป็นอาหารที่นี่เหมือนห้องทดลองขนาดใหญ่เลยค่ะท่านพี่หลินเย่ลูบผนังโลหะที่เย็นเฉียบแต่ระบบนิเวศของมันกำลังล่มสลายสนิมพวกนี้กำลังทำให้ฟันเฟืองพฤกษาที่ขับเคลื่อนเมืองนี้หยุดทำงานเสี่ยวยี่เจินมองไปที่กังหันลมยักษ์ที่หยุดนิ่งแผ่นใบพัดของมันถูกเถาวัลย์สนิมพันธนาการไว้จนขยับไม่ได้ถ้าเมืองนี้เป็นคนเขาก็คงกำลังป่วยหนักและหายใจไม่ออกติ้งตรวจพบสภาวะระบบกลไกพฤกษาล้มเหลว Mechanical Plant Failure สาเหตุการขาดการสมดุลของกรดด่างและการแพร่กระจายของสนิมพฤกษาไอเทมแนะนำสารสกัดกรดส้มจี๊ดพิสุทธิ์และน้ำมันหล่อลื่นเมล็ดดอกคำฝอยวิเศษหลินเย่ไม่ได้นิ่งเฉยนางดึงสัญชาตญาณวิศวกรอุตสาหกรรมออกมาทันทีท่านพี่คะเราต้องปลุกหัวใจของที่นี่ให้ตื่นขึ้นก่อนค่ะถ้ากังหันลมนั่นกลับมาหมุนมันจะสร้างแรงดันอากาศเพื่อขับไล่ละอองสนิมออกจากท่อระบายอากาศได้หลินเย่เปิดมิติหยิบส้มจี๊ดวิเศษที่มีฤทธิ์กัดกร่อนตามธรรมชาติสูงกว่าส้มทั่วไปนับ10 เท่านางนำมาคั้นผสมกับน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลป่าจนได้ของเหลวที่มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆแต่รุนแรงพอจะสลายคราบสนิมสีแดงจินเอาถุงน้ำยานี้พ่นไปที่แกนกลางของกังหันนะส่วนท่านพี่รบกวนช่วยใช้แรงกระแทกจากปราณดาบสั่นสะเทือนให้สนิมที่เกาะอยู่หลุดออกมาหลังจากที่ข้าราดน้ำยาลงไปค่ะกระบวนการฟื้นฟูกลไกโบราณการสลายสนิมหลินเย่พ่นสารสกัดส้มจี๊ดลงไปเสียงสนิมพฤกษาดังซ่าพลามเปลี่ยนสีจากแดงเลือดเป็นสีน้ำตาลอ่อนและหลุดลอกออกมาเป็นแผ่นๆการหล่อลื่นนางรีบฉโลมน้ำมันเมล็ดดอกคำฝอยที่สกัดจนใสละเอียดลงไปในซอกเฟืองเพื่อให้โลหะที่ครุขระกลับมาลื่นไหลการกระตุ้นพลังงานเมื่อกลไกเริ่มขยับได้แล้วหลินเย่จึงนำผลึกธาตุทองที่ได้มาจากถ้ำใต้ทะเลตอนที่69มาวางลงในช่องรับพลังงานครืดครืดครืดปั้งเสียงฟันเฟืองยักษ์เริ่มขยับตัวทีละน้อยก่อนจะหมุนวนเป็นวงกลมอย่างมั่นคงกังหันลมยักษ์เริ่มโบกสะบัดสร้างกระแสลมสะอาดพุ่งเข้าสู่ท่อระบายอากาศทั่วอาณาจักรลอยฟ้าควันสีแดงของสนิมที่ลอยฟุ้งถูกเป่ากระจายออกไปเผยให้เห็นเส้นทางมุ่งสู่ใจกลางสวนที่สวยงามจนแทบหยุดหายใจสำเร็จไป1 ขั้นแล้วค่ะหลินเย่ปาดเหงื่อพลางยิ้มอย่างมีความสุขแต่ดูเหมือนว่าการปลุกกังหันลมจะทำให้ระบบป้องกันของสวนลอยฟ้าตื่นขึ้นมาด้วยนะคะทันใดนั้นหุ่นยนต์ไม้สารรูปคล้ายกับนักรบพฤกษา2 ตนก็ก้าวออกมาจากประตูทิศเหนือดวงตาที่เป็นพลอยสีเขียวของพวกมันเรืองแสงจ้องมองมายังหลินเย่พลางชูหอกที่ทำจากรากไม้แข็งขึ้นตอนที่83รหัสผ่านที่สาบสูญและมิตรภาพแห่งเฟืองไม้หุ่นยนต์นักรบไม้สาร2 ตนก้าวเข้ามาอย่างช้าๆเสียงฟันเฟืองไม้ในอกของพวกมันดังกึกกักราวกับเครื่องยนต์ที่ไม่ได้หยอดน้ำมันมานับศตวรรษเสี่ยวอู้ยี่เจินก้าวออกมาขวางหน้าเตรียมชักดาบพยัคฆ์ทมิฬเพื่อปกป้องภรรยาแต่หลินเย่กลับคว้าแขนเขาไว้เดี๋ยวก่อนค่ะท่านพี่ดูที่หน้าอกของพวกเขาสิคะหลินเย่ด้วยเสียงสั่นเครือที่แผ่นอกไม้ลงรักสีดำมีตัวเลขจางๆสลักไว้ด้วยเทคนิคการยิงเลเซอร์ประณีตมีหมายเลขประจำตัววิศวกรของนางในโปรเจกต์อีเดนก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ในโลกเก่าพวกเขารู้จักข้าหรืออย่างน้อยก็รู้จักคนที่สร้างพวกเขาขึ้นมาหลินเย่ก้าวออกไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญนั่งหลับตาลงแล้วระลึกถึงรหัสการเข้าถึงระบบพื้นฐานที่นางเคยใช้ยืนยันตัวตนรหัสวิศวกรอาวุโส0401หลินเย่คำสั่งระงับการจู่โจมและเข้าสู่โหมดบำรุงรักษาทันใดนั้นดวงตาพลอยสีเขียวของหุ่นยนต์ทั้ง2ก็กระพริบทีก่อนจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนิ่งสงบพวกมันลดหอกลงและคุกเข่าลงข้างหนึ่งต่อหน้าหลินเย่พร้อมกับส่งเสียงสังเคราะห์แห่พร่าออกมายินดีต้อนรับกลับผู้สร้างระบบกำลังรอการฟื้นฟูเสี่ยวอู้ยี่เจินลดดาบลงอย่างงงงวยนี่มันเรื่องอะไรกันหลินเย่ทำไมตุ๊กตาไม้พวกนี้ถึงฟังเจ้าหลินเย่อธิบายพลางลูบไหล่ของหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเบาๆพลางสำรวจรอยแตก
พวกเขาไม่ใช่หุ่นยนต์แต่เป็นพืชที่มีโครงสร้างโลหะพวกเขาต้องการสารอาหารและน้ำมันหล่อลื่นเพื่อทำงานต่อติ้งปลดล็อกข้อมูลหน่วยพิทักษ์พฤกษาลอยฟ้า Sky Garden Guardians สถานะเสียหายจากการขาดพลังงานหล่อเลี้ยง 85% ไอเทมแนะนำน้ำมันเมล็ดวอลนัทเข้มข้นและปุ๋ยแร่ธาตุไหลหลินยุ่ยรีบเปิดมิติเรียกน้ำมันวอลนัทและปุ๋ยแร่ธาตุออกมานางเริ่มทำการซ่อมแซมและบำรุงรักษาหุ่นยนต์ทั้งสองอย่างละเมียดละไมการหยอดน้ำมันนางหยอดน้ำมันวอลนัทลงในข้อต่อไม้เพื่อให้การขยับตัวนุ่มนวลขึ้นการพอกแร่ธาตุนางใช้ปุ๋ยแร่ธาตุผสมดินเหนียวสีครามพอกลงในรอยแตกของลำตัวไม้เพื่อให้เนื้อไม้สมานตัวเองตามธรรมชาติถ้าเราอยากไปถึงใจกลางสวนลอยฟ้าเราต้องให้พวกเขานำทางค่ะเพราะที่นี่เต็มไปด้วยกับดักกลไกที่เราไม่รู้จักเสี่ยวอู้ยี่เจินมองภรรยาด้วยความนับถือเจ้าในตอนนี้ดูไม่ใช่แค่เกษตรกรธรรมดาแล้วนะหลินยุ่ยเจ้าเหมือนนางฟ้าที่มาโปรดเครื่องจักรที่ตายแล้วให้ฟื้นคืนชีพหลินยุ่ยยิ้มเศร้าๆว่าข้าแค่กำลังซ่อมแซมสิ่งที่ข้าอาจจะเป็นคนทิ้งไว้เมื่อนานมาแล้วค่ะท่านพี่เมื่อหุ่นยนต์ทั้งสองกลับมาสมบูรณ์พวกมันก็ลุกขึ้นยืนและเดินนำไปทางวิหารแก้วที่อยู่ใจกลางอาณาจักรลอยฟ้าทว่าเมื่อประตูวิหารเปิดออกหลินเย่ก็ต้องหยุดหายใจเพราะที่ใจกลางวิหารนั้นมีต้นไม้ขนาดมหึมาที่เหี่ยวเฉาจนเหลือแต่กิ่งก้านสีเงินและใต้ต้นไม้นั้นมีแคปซูลแก้วที่บรรจุร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีหน้าตาเหมือนนางทุกประการตอนที่ 84กระจกสะท้อนเงาและผู้บุกรุกในเงามืดหลินเย่ยืนนิ่งอยู่หน้าแคปซูลแก้วส่งกระบอกที่ส่งไอเย็นจางๆออกมาตลอดเวลาภายในนั้นคือร่างของหญิงสาวในชุดกราวสีขาวสะอาดใบหน้าสงบนิ่งเหมือนคนกำลังหลับลึกและที่สำคัญคือใบหน้านั้นคือใบหน้าเดียวกับที่เธอเห็นในกระจกทุกวันเพียงแต่ดูซูบซีดและไร้ชีวิตชีวากว่านี่มันข้าจริงหรือคะท่านพี่หลินเย่เอ่ยด้วยเสียงที่สั่นเครือมือที่สากจากการทำไร่ทำนาค่อยๆเอื้อมไปสัมผัสผิวแก้วที่เย็นจัดเสี่ยวอู้เจินกุมมือเธอไว้แน่นสายตาของเขาไม่ได้จ้องมองร่างในแคปซูลแต่จ้องมองหญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างกายเขาหลินเย่ไม่ว่านางจะเป็นใครแต่คนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขปลูกผักและสู้รบมากับข้าคือเจ้าที่ยืนอยู่ตรงนี้หลินเย่อย่าให้ภาพตรงหน้ามาสั่นคลอนตัวตนของเจ้าทิ้งตรวจพบระบบสำรองข้อมูลศูนย์กลางจิตสำนึกคำเตือนหากทำการเชื่อมต่อจิตวิญญาณปัจจุบันอาจถูกกลืนกินโดยความทรงจำดั้งเดิมในขณะที่หลินเย่กำลังสับสนเสียงหัวเราะที่เย็นเยียบก็ดังขึ้นจากเพดานวิหารแก้วพร้อมกับการปรากฏตัวของผู้นำกลุ่มการค้าเงามืดที่ครั้งนี้ไม่ได้มาในคราบพ่อค้าแต่มาในชุดคลุมสีดำที่แผ่ไอสังหารออกมาขอบใจมากนะแม่นางหลินเย่ที่ช่วยนำทางข้ามาจนถึงหัวใจของอาณาจักรลอยฟ้าร่างที่อยู่ในแคปซูลนั่นคือกุญแจที่จะเปิดใช้งานระบบการเกษตรระดับโลกหากข้าได้ครอบครองข้าจะสามารถควบคุมความอดอยากของคนทั้งแผ่นดินได้ตามใจชอบข้ามศพข้าไปก่อนเถอะเสี่ยวอู้เจินตวาดพลางชักดาบพยัคฆ์ทมิฬพุ่งเข้าปะทะทันทีการต่อสู้ในวิหารแก้วเริ่มขึ้นอย่างดุเดือดลินเย่รู้ดีว่าเธอไม่อาจช่วยสามีรบด้วยกำลังได้นางจึงหันมาใช้ภูมิปัญญาเกษตรผสมผสานกับความรู้ทางวิศวกรรมที่เพิ่งตื่นตัวขึ้นมาเริ่มต้นกลยุทธ์ระบบนิเวศป้องกันตัวไอเทมเสริมน้ำมันหลอกดอกลาเวนเดอร์ค่ำค่อมและละอองสปอร์ต้นไม้กินแมลงหลินเย่ไม่ได้เล็งเป้าไปที่ตัวคนร้ายโดยตรงแต่นางหันไปสั่งการหุ่นยนต์ผู้พิทักษ์ทั้งสองหมายเลข 0401 LY สั่งการเปิดระบบระบายละอองนิทราผ่านท่อกังหันลมเดี๋ยวนี้นางนำน้ำมันดอกลาเวนเดอร์ที่สกัดจนเข้มข้นผสมกับสปอร์ไม้กินแมลงเทลงในช่องลมของหุ่นยนต์ลมที่พัดวนอยู่ในวิหารเริ่มหอบเอาละอองสีม่วงอ่อนกระจายไปทั่วไอระเหยนี้ไม่ได้มีพิษถึงตายแต่มันจะทำให้การตอบสนองของร่างกายช้าลงและทำให้ระบบประสาทมึนงงนี่มันกลิ่นอะไรกันผู้นำกลุ่มเงามืดเริ่มก้าวเท้าพลาดทัศนีวิสัยของเขาพร่าเลือนจากฤทธิ์ของสมุนไพรกล่อมประสาทมันคือความสงบที่เจ้าไม่มีวันเข้าใจค่ะหลินเย่ใช้จอบทองกำปักลงบนพื้นแล้วสั่งให้หุ่นยนต์ไม้สารใช้แขนกลรากไม้พันธนาการขาของคนร้ายไว้กับพื้นดิน
ทว่าในจังหวะที่เซียวอู้เจินกำลังจะลงดาบสุดท้ายคนร้ายกลับขว้างระเบิดสีดำใส่แคปซูลแก้วจนเกิดรอยกร้าวถ้าฆ่าไม่ได้ใครก็ต้องไม่ได้เสียงแก้วปริแตกดังเพลงไอเย็นมหาศาลพุ่งกระจายออกมาหลินเย่ทลาเข้าหาแคปซูลด้วยความตกใจร่างในนั้นเริ่มขยับเขยื่อนและดวงตาของร่างนั้นก็ลืมขึ้นช้าๆดวงตาที่เต็มไปด้วยตัวเลขและโค้ดการคำนวณที่ดูไร้ความรู้สึกโดยสิ้นเชิงตอนที่ 85 2 ตัวตนและดอกไม้ที่เบ่งบานในความทรงจำท่ามกลางเศษแก้วที่แตกกระจายไอเย็นที่พุ่งออกมาจากแคปซูลทำให้พื้นวิหารกลายเป็นน้ำแข็งร่างเดิมของหลินยั่วค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นยืนอย่างไร้เรี่ยวแรงดวงตาของนางว่างเปล่าและมีแสงสีเขียวของโค้ดคอมพิวเตอร์ไหลเวียนอยู่ภายในร่างนั้นขยับปากพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบดุจเครื่องจักรติดระบบตรวจพบสิ่งแปลกปลอมในหน่วยความจำเริ่มต้นการลบข้อมูลขยะเพื่อกู้คืนพื้นที่หลินยั่วปัจจุบันรู้สึกถึงความเจ็บปวดแปลกๆที่หัวใจระบบฟาร์มมิติในกำไลข้อมือของนางเริ่มสั่นสะเทือนและส่งสัญญาณเตือนสีแดงราวกับจะแตกสลายข้อมูลความทรงจำที่นางมีต่อเซี่ยวอี้เจินต่อชาวบ้านและต่อการปลูกผักในแปลงเริ่มกลายเป็นภาพพร่าเลือนไม่นะข้าไม่ใช่ขยะสิ่งที่ข้าทำมาทั้งหมดไม่ใช่สิ่งที่ควรถูกลบหลินยั่วตะโกนออกมาพลางกุมขมับติ๊งคำเตือนระบบมิติกำลังถูกร่างหลักเรียกคืนสิทธิ์การเข้าถึงสภาวะหากไม่สามารถยืนยันความเป็นมนุษย์ได้ใน5 นาทีระบบจะรีเซ็ตข้อมูลทั้งหมดเซียวอีเจินพยายามจะเข้าไปหาแต่เขาถูกม่านพลังงานไฟฟ้าสถิตจากร่างเดิมผลักออกมาหลินยั่วเจ้าต้องสู้กับมันนึกถึงแปลงผักของเรานึกถึงวันที่เราช่วยกันล้างดินเค็มหลินยั่วหลับตาลงนางไม่ได้ใช้โค้ดคอมพิวเตอร์เข้าสู้แต่นางเลือกใช้ผลไม้แห่งความทรงจำหรือ Memory Berry ที่นางเพาะเลี้ยงในมิติด้วยความรักตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาผลไม้สีชมพูอ่อนนี้จะบันทึกความรู้สึกของผู้ปลูกไว้ในทุกอนูของเนื้อผลนางหยิบผลไม้นั้นขึ้นมาแล้วยื่นไปข้างหน้าถ้าเจ้าคือข้าในอดีตเจ้าอาจจะฉลาดและแน่นยำแต่เจ้าขาดสิ่งนี้ไปสิ่งที่ทำให้พืชพันธุ์เติบโตไม่ใช่แค่ปุ๋ยหรือน้ำแต่มันคือหัวใจของคนปลูกหลินยั่วใช้พลังธาตุไม้ในตัวบังคับให้ผลไม้แห่งความทรงจำแตกออกเป็นละอองเกสรสีทองกระจายเข้าสู่ร่างเดิมภาพนิมิตมากมายเริ่มไหลเวียนไปสู่ร่างที่เย็นชานั้นภาพการลุ้นว่าเมล็ดพริกเม็ดแรกจะมอกไหมความเหนื่อยยากยามต้องแบกถังน้ำรดน้ำผักตอนเช้ามืดรอยยิ้มของชาวบ้านที่ได้รับผักกาดขาวไปกินจนอิ่มท้องและความอบอุ่นยามที่เซี่ยวอี้เจินโอบกอดนางไว้ท่ามกลางสายฝนร่างเดิมชะงักไปแสงสีเขียวในดวงตาเริ่มกระพริบและจางลงเปลี่ยนเป็นแววตาที่มีน้ำตาคลอเบ้าความรู้สึกที่เปียกชื้นของดินและความอบอุ่นของแดดสิ่งเหล่านี้ไม่มีในชุดคำสั่งในวินาทีนั้นเองร่างเดิมค่อยๆสลายเป็นแสงสีขาวและพุ่งเข้ามารวมกับร่างของหลินยั่วในปัจจุบันระบบมิติที่เคยรวนกลับมาสงบนิ่งและมั่นคงกว่าเดิมหลายเท่าแสงสีทองแผ่ซ่านออกมาจากตัวนางจนวิหารแก้วสว่างจ้าติ๊งยืนยันตัวตนสำเร็จวิศวกรผู้มีหัวใจพฤกษาระดับมิติอัปเกรดเป็นขั้นสุดยอดเทวนครกสิกรรมเมื่อแสงจางลงหลินยั่วลืมตาขึ้นอีกครั้งแววตาของนางมีความเฉลียวฉลาดของวิศวกรและมีความอ่อนโยนของเกษตรกรผสมผสานกันอย่างลงตัวนางหันไปยิ้มให้เซี่ยวอี้เจินที่ยืนมองอย่างตกตะลึงกลับมาแล้วค่ะท่านพี่และตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าน้ำค้างนิรันดร์ที่จะทำให้ต้นธาตุทองออกดอกอยู่ที่ไหนนางเดินตรงไปที่กิ่งก้านสีเงินของต้นไม้ใหญ่ใจกลางวิหารซึ่งบัดนี้เริ่มมีหยดน้ำใสบริสุทธิ์เกาะอยู่ที่ปลายใบหยดน้ำที่เกิดจากการหลอมรวมของเทคโนโลยีและพลังชีวิตที่แท้จริงตอนที่ 86 ปฏิบัติการคืนพฤกษาลอยฟ้าสู่ปฐพีท่ามกลางวิหารที่สั่นคลอนจากการโจมตีระลอกสุดท้ายของจอมมารเงามืด
ร่างของคนร้ายที่เคยสงบนิ่งกลับลุกขึ้นพร้อมกับกำวัตถุสีดำสนิทไว้ในมือมันคือนิวเคลียร์เพลิงอเวจีอาวุธที่สามารถเผาผลาญทุกสิ่งในรัศมี100 ลี้ให้กลายเป็นเท่าฐานถ้าข้าไม่ได้ครอบครองความรู้ของโลกเก่าก็อย่าหวังว่าใครจะได้ใช้ประโยชน์จากมันเขากดปุ่มเปิดใช้งานด้วยแววตาคุ้มคลั่งติ้งตรวจพบพลังงานความร้อนทำลายล้างสูงระบบประมวลผลมีเวลา3 นาทีก่อนการปะทุอาวุธหลินเย่ในร่างที่หลอมรวมความทรงจำวิศวกรและเกษตรกรเข้าด้วยกันมองภาพตรงหน้าด้วยสายตาที่สงบนิ่งอย่างอัศจรรย์นางไม่ได้ตื่นตระหนกแต่กลับมองเห็นโครงสร้างกลไกของสวนลอยฟ้าทั้งหมดเป็นแผนผังสีทองในหัวท่านพี่คะช่วยข้าสกัดจอมมารไหมอย่าให้เขาเข้ามาใกล้ต้นไม้ใหญ่ได้มากกว่านี้หลินเย่สั่งการพลางหันไปทางหุ่นยนต์ผู้พิทักษ์หมายเลข 0401 LY สั่งการขั้นสูงสุดปลดล็อกสลักแม่เหล็กของรากฐานสวนลอยฟ้าและเตรียมการเคลื่อนย้ายลงสู่ระดับพื้นดินเซียวยูเจินพุ่งตัวออกไปประดุจสายฟ้าดาบพยัคฆ์ทมิฬของเขาประทะกับพลังสีดำของจอมมารจนเกิดประกายไฟกระเด็นไปทั่ววิหารหลินเย่ทำในสิ่งที่เจ้าต้องทำเถอะข้าจะไม่ยอมให้ใครก้าวข้ามเส้นนี้ไปหาเจ้าเด็ดขาดหลินเย่ใช้จอบทองคำปักลงกลางรากของต้นไม้ใหญ่ใจกลางวิหารนางไม่ได้ขุดเท่านั้นแต่ใช้จอบเป็นเสาอากาศนำสัญญาณเชื่อมต่อกับระบบมิติในฐานะวิศวกรข้าจะปลดระบบล็อกและในฐานะเกษตรกรข้าจะช่วยให้พืชพันธุ์เหล่านี้อย่างรากลงสู่ดินจริงๆเสียทีกระบวนการเคลื่อนย้ายอาณาจักรการสร้างเกราะดูดซับหลินเย่เร่งให้ต้นไม้แตกกิ่งก้านออกมาห่อหุ้มระเบิดเพลิงไว้กิ่งก้านเหล่านี้ถูกชุบด้วยเจลว่านหางจระเข้หยดน้ำค้างจนสามารถทนความร้อนได้สูงเพื่อกักเก็บแรงระเบิดไว้ในภายในการปลดล็อกแรงโน้มถ่วงนางสั่งให้หุ่นยนต์หมุนเฟืองยักษ์ทวนเข็มนาฬิกาเพื่อให้สวนลอยฟ้าค่อยๆลดระดับความสูงลงอย่างช้าๆการเชื่อมต่อรากฐานเมื่อสวนลอยฟ้าแตะพื้นดินในเขตทะเลทรายที่นางเพิ่งช่วยกู้แหล่งม้ามาโอเอซิสจันทาเซียวหลินเย่ใช้พลังธาตุไม้สั่งให้รากไม้ทั้งหมดพุ่งลงสู่ดินเหนียวสีครามใต้สระน้ำคลื่นแรงระเบิดเกิดขึ้นในกระเบาะรากไม้ที่หลินเย่สร้างไว้แสงสีอ้มวาบขึ้นแต่ถูกดูดซับด้วยพลังงานพฤกษาจนกลายเป็นเพียงปุ๋ยความร้อนที่ช่วยกระตุ้นให้เมล็ดพันธุ์ทั่วทั้งสวนตื่นขึ้นมาแทนเสียงวิหารกระแทกกับพื้นทรายอย่างนุ่มนวลด้วยระบบไฮดรอลิกพืชที่หลินเย่คำนวณไว้ฝุ่นทรายตลบอบอวนไปทั่วแต่เมื่อฝุ่นจางลงชาวพรายทะเลทรายที่เฝ้ามองอยู่ต่างพากันคุกเข่าลงด้วยความอัศจรรย์ใจบัดนี้สวนลอยฟ้าไม่ได้ลอยอยู่บนฟ้าอีกต่อไปแต่มันกลายเป็นปราสาทพฤกษากลางทะเลทรายที่เชื่อมต่อกับแหล่งน้ำและผืนดินอย่างมั่นคงเซียวยูเจินยืนหอบอยู่ข้างร่างของจอมมารที่หมดสติไปเพราะแรงอัดอากาศเจ้าทำได้เจ้าพาพวกเขากลับบ้านได้จริงๆหลินเย่เดินออกมาจากวิหารแขนสองข้างของนางเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนแต่ใบหน้ากลับเปื้อนรอยยิ้มที่นี่ไม่ใช่แค่สวนของข้าคนเดียวแล้วค่ะท่านขี้แต่มันจะเป็นธนาคารเมล็ดพันธุ์ให้กับทุกคนบนโลกใบนี้เลยติ้งภารกิจคืนชีวิตสู่ปัตตภีสำเร็จท่านได้รับฉายาเทพีผู้เชื่อมโยง2 โลกและการปลดล็อกเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดในระบบตอนที่ 87 แขกผู้สูงศักดิ์และข้อตกลงที่เคลือบด้วยน้ำตาลความสดชื่นจากสวนลอยฟ้าที่บัดนี้ตั้งตระหง่านกลางทะเลทรายเริ่มเปลี่ยนสภาพแวดล้อมรอบข้างให้กลายเป็นสีเขียวขจีในพริบตาชาวพรายทะเลทรายและชาวบ้านจากหมู่บ้านเริ่มต้นต่างพากันมาช่วยกันดูแลต้นไม้อย่างคึกคักทว่าความสงบสุขก็อยู่ได้เพียงไม่นานเมื่อขบวนรถม้าที่ประดับประดาด้วยธงมังกรทองเคลื่อนที่ฝ่าทรายมุ่งหน้ามายังวิหารพฤกษาราชเลขาธิการเว่ยผู้ถือองค์การลับจากฮ่องเต้ก้าวหลูจากรถม้าด้วยท่าทางถือตัวเขาจ้องมองปราสาทพฤกษาด้วยความโลภที่ซ่อนไม่มิดแม่นางหลินเย่และท่านแม่ทัพเซียวหยวนฮ่องเต้ทรงทราบถึงความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของพวกท่านจึงทรงมีพระเมตตาอยากให้พวกท่านนำเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดเข้าสู่คลังหลวงเพื่อเป็นสมบัติของแผ่นดินแต่เพียงผู้เดียวราชเลขาธิการกล่าวพลางยิ้มเย็นเซียวอู้ยี่เจินก้าวออกมาข้างหน้ามือจับดาบแน่นแผ่นดินคือราษฎรและราษฎรคือผู้ที่ควรได้เข้าถึงเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ไม่ใช่แค่คลังของคนเพียงคนเดียว
ลินเย่แตะไหล่สามีเบาๆเป็นเชิงให้ใจเย็นนางมองไปที่ขบวนทหารที่ล้อมสวนไว้แล้วหันไปหาที่ราชเลขาธิการข้าเข้าใจในพระประสงค์ค่ะแต่เมล็ดพันธุ์เหล่านี้ไม่ใช่ทองคำที่เก็บไว้ในหีบแล้วจะงอกงามได้พวกมันต้องการดินและคนดูแลที่เข้าใจธรรมชาติหากเข้าสู่คลังหลวงที่มืดสนิทเมล็ดพันธุ์เหล่านี้จะกลายเป็นเพียงกรวดหินที่ไร้ค่าใน3 วันค่ะติ้งเริ่มต้นทักษะเจรจาพฤกษศาสตร์ไอเทมเสริมชาดอกไม้ลวงตาช่วยให้ผู้ดื่มมีความรู้สึกผ่อนคลายและลดความก้าวร้าวลินเย่เชิญราชเลขาธิการเข้ามานั่งพักในศาลาไม้ที่ล้อมรอบด้วยดอกไม้หอมรันจวนนางรินชาดอกไม้ที่ปรุงขึ้นเป็นพิเศษให้เขาดื่มท่านราชเลขาคะลองชิมชานี้ก่อนเถอะค่ะมันจะช่วยให้ท่านเห็นความจริงของสวนแห่งนี้ในขณะที่ราชเลขาธิการดื่มชาลินเย่ก็นำเขาเดินชมแปลงทดลองนางไม่ได้แสดงเทคโนโลยีล้ำสมัยแต่นางแสดงให้เห็นว่าเกษตรกรที่ไม่มีความสุขจะปลูกพืชที่ไม่มีคุณภาพการสาธิตพืชที่ไวต่ออารมณ์นางพาเขาไปดูกะหล่ำปลีสะท้อนใจที่จะเหี่ยวเฉาทันทีที่มีคนดุดันเข้าใกล้แต่จะบานสะพรั่งเมื่อมีเด็กๆมาหัวเราะใส่การลงมือทำลินเย่ชวนราชเลขาธิการลองเพาะเมล็ดลงในดินเหนียวสีครามด้วยตัวเองหากท่านคุมขังเมล็ดเหล่านี้ไว้ในวังพวกมันจะเหี่ยวเฉาเหมือนนกในกรงแต่หากท่านสร้างเขตปกครองพิเศษที่นี่ฮ่องเต้จะได้สิทธิ์ในผลผลิตครึ่งหนึ่งโดยไม่ต้องเสียเงินทองจ้างคนดูแลแม้แต่แบดเฟื่องค่ะราชเลขาธิการที่เริ่มเคลิ้มไปกับกลิ่นหอมและคำพูดที่ชาญฉลาดของหลินเย่เริ่มเห็นภาพตามเจ้าจะบอกว่าหากฮ่องเต้ทรงยอมให้ที่นี่เป็นเขตอิสระพระองค์จะได้เสบียงกองทัพมหาศาลโดยไม่ต้องลงแรงงั้นหรือถูกต้องค่ะและข้าจะสอนวิธีถนอมอาหารด้วยภูมิปัญญาที่ทำให้ผักกาดขาวอยู่ได้นานเป็นปีๆให้กับห้องเครื่องหลวงด้วยลินเย่เสริมด้วยข้อเสนอที่นักการเมืองไม่อาจปฏิเสธได้การเจรจาดำเนินไปอย่างละเมียดละไมลินเย่ใช้ไหวพริบเลี่ยงการปะทะด้วยกำลังแต่ใช้ผลประโยชน์และความรู้เป็นเกราะป้องกันอาณาจักรของนางทว่าในขณะที่ราชเลขาธิการกำลังจะตกลงจินก็พบบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในรถม้าของขบวนหลวงมันคือโหลแก้วที่บรรจุตั๊กแตนสีแดงที่ไม่ใช่สายพันธุ์ธรรมชาติแต่มันคือแมลงศัตรูพืชที่ถูกฝึกมาเพื่อทำลายพืชพันธุ์หากการเจรจาล้มเหลวตอนที่ 88 สงครามปักษาและปราการกลิ่นอายพฤกษาในขณะที่ราชเลขาธิการเวยกำลังเพลิดเพลินกับชาดอกไม้ลวงตาทหารนายหนึ่งที่แอบเปิดโหลแก้วตามคำสั่งลับกลับทำพลาดโหลแก้วตกลงพื้นแตกกระจายส่งผลให้ตั๊กแตนโลกันสีแดงนับพันตัวพุ่งทะยานออกจากรถม้าพวกมันไม่ใช่แมลงธรรมดาแต่ถูกเลี้ยงด้วยสมุนไพรริดร้อนจนมีความหิวกระหายและรวดเร็วผิดปกติแย่แล้วนั่นมันตั๊กแตนกินพืชที่ถูกอาคมเซียวอู่ยี่เจินตะโกนพลางกระชับดาบแต่ดาบเหล็กไม่อาจฟันแมลงตัวจิ๋วนับพันได้ทันติ้งตรวจพบภัยพิบัติทางชีวภาพการแพร่ระบาดของตั๊กแตนสายพันธุ์ดัดแปลงความเสียหายที่คาดการพื้นที่เกษตรจะราบเป็นหน้ากลองใน30 นาทีหลินเย่ไม่ได้ตื่นตระหนกนางรีบสั่งการผ่านจิตสื่อสารกับหุ่นยนต์ผู้พิทักษ์ทันทีจินไปที่โรงเก็บสมุนไพรนำน้ำส้มควันไม้เข้มข้นและใบยาสูบ1,000 ปีมาเดี๋ยวนี้ส่วนหมายเลข 0401LY เปิดระบบกระจายละอองฝอยรอบกำแพงสวนกลยุทธ์สยบแมลงร้ายม่านควันไล่ล่าลินเย่นำน้ำส้มควันไม้มาผสมกับสารสกัดจากใบยาสูบและตะไคร้หอมหมื่นลี้จากมิติความเข้มข้นของมันทำให้เกิดกลิ่นฉุนรุนแรงที่แมลงเกลียดเข้าไส้นางใช้พัดนมยักษ์จากกังหันลมเป่าละอองน้ำยาลี้ออกไปครอบคลุมพื้นที่เพื่อสกัดไม่ให้ตั๊กแตนบินเข้าสู่ใจกลางวิหารพฤกษาการเรียกใช้ศัตรูธรรมชาติลินเย่หยิบนกหวีดพฤกษาขึ้นมาเป่าเสียงนกหวีดนี้เลียนเสียงความถี่สูงที่มนุษย์ไม่ได้ยินแต่เป็นเสียงเรียกนกพยัคฆ์เวหานกกระจิบยักษ์ประจำทะเลทรายที่นางเคยช่วยเหลือไว้ตอนเดินทางผ่านโอเอซิสภาพฝูงนกพยัคฆ์เวหานับร้อยตัวบินโฉบลงมาจากท้องฟ้าประดุจกองทัพอากาศที่เข้าจู่โจมฝูงตั๊กแตนสีแดงอย่างแม่นยำ
ท่านราชเลขาดูเหมือนของฝากจากวังหลวงจะหลุดออกมาสร้างปัญหาใหญ่นะคะหลินเย่เอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยแต่แฝงด้วยความกดดันโชคดีที่สวนของข้ามีระบบพิทักษ์ตัวเองที่ดีพอไม่อย่างนั้นเสบียงที่ท่านอยากได้อาจจะเหลือเพียงซากหญ้าแห้งนะคะราชเลขาธิการหน้าซีดเผือดรีบเก็บอาการข้าไม่รู้เรื่องทหารพวกนี้ช่างเลินเล่อนักเพียงไม่ถึง15 นาทีฝูงนกพยัคฆ์เวหาก็จัดการตั๊กแตนจนเกลี้ยงท้องฟ้ากลับมาใสสะอาดอีกครั้งหลินเย่เดินไปเก็บซากตั๊กแตนที่เหลือมา1 ตัวแล้วมองด้วยสายตาวิศวกรตั๊กแตนพวกนี้ถูกตัดแต่งมาให้กินแต่พืชตระกูลข้าวใครก็ตามที่ส่งมันมาคงอยากเห็นแผ่นดินนี้เกิดทุพพิกภัยข้าวยากหมากแพงเพื่อจะได้ควบคุมราคาข้าวได้ง่ายๆสินะคะราชเลขาธิการไม่กล้าสบตาหลินเย่อีกเลยเขาต้องจำใจลงนามในสนธิสัญญาเขตปกครองพิเศษเพื่อแลกกับการที่หลินเย่จะไม่รายงานเรื่องตั๊กแตนปล่อยเกาะนี้ไปยังฮ่องเต้โดยตรงข้อตกลงเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะหลินเย่พับม้วนกระดาษเก็บสวนแห่งนี้จะส่งผลผลิตเข้าวังหลวงตามสัดส่วนแต่การจัดการทั้งหมดเป็นสิทธิ์ของข้าเพียงคนเดียวค่ะเมื่อขบวนรถม้าหลวงเคลื่อนจากไปในความมืดเซียวอู่ยี่เจินก็เดินเข้ามาโอบไหล่ภรรยาเจ้าจัดหากองทัพนกมาได้ทันเวลาจริงๆหลินเย่ไม่ใช่แค่กองทัพนกหรอกค่ะท่านขี้หลินเย่ส่งยิ้มเจ้าเล่ห์ข้าแอบใส่เมล็ดพันธุ์ติดตามไว้ในรถม้าของเขาด้วยต่อจากนี้ใครก็ตามที่คิดจะวางแผนร้ายกับเราในวังหลวงข้าจะได้ยินทุกคำพูดผ่านรากไม้ของข้าเลยละค่ะตอนที่89สายน้ำแห่งปาฏิหาริย์และรากไม้อุ้มปัตตภีท่ามกลางแดดจ้าของทะเลทรายที่พยายามแผดเข่าทุกอย่างหลินเย่ยืนกลางแผนที่ทำจากใยบัวอยู่บนเนินทรายสูงนางมองย้อนกลับไปที่ปราสาทพฤกษาและโอเอซิสจันทราเซียวปัญหาใหญ่ของการทำกสิกรรมที่นี่ไม่ใช่ไม่มีน้ำแต่คือน้ำที่หายไปในพริบตาเพราะดินทรายไม่อุ้มน้ำนั่นเองท่านพี่คะถ้าเราแค่ขุดคลองธรรมดาน้ำจะซึมหายลงไปใต้ทรายหมดก่อนจะถึงมือชาวบ้านค่ะหลินเย่ชี้ให้เซียวอื้อเจินดูร่องน้ำเล็กๆที่เพิ่งตักราดลงไปแล้วหายวับไปกับตาแล้วเจ้าจะทำอย่างไรจะสร้างท่อโลหะยาวหลาย10 ลี้งั้นหรือนั่นต้องใช้ทุนมหาศาลและเวลาหลายปีนะเสี่ยวอื้อเจินถามพลางขมวดคิ้วหลินเย่ยิ้มกว้างถ้าจะสร้างท่อที่มีชีวิตค่ะเราจะไม่ใช้เหล็กแต่เราจะใช้พืชค่ะติ้งเริ่มต้นโปรเจกต์มหาชลประทานพฤกษาไอเทมหลักคือเถาวัลย์ลำเลียงน้ำและแร่ดินเบาพิทักษ์น้ำหลินเย่เริ่มสั่งการชาวบ้านและหุ่นยนต์ผู้พิทักษ์ทันทีโดยมีขั้นตอนที่น่าอัศจรรย์ดังนี้ 1. การสร้างผนังคลองล่องหนหลินเย่ใช้พลังจากกำไลมิติเรียกเถาวัลย์ลำเลียงน้ำออกมาปลูกตลอดเส้นทางที่จะขุดคลองเถาวัลย์ชนิดนี้มีลำต้นกลวงคล้ายท่อและมีผิวสัมผัสที่เรียบลื่นภายในแต่ภายนอกมีรากฝอยที่ยึดเกาะดินทรายได้แน่นหนาประดุจคอนกรีตเสริมเหล็ก 2. ดินไม่อุ้มน้ำต้องแก้ด้วยแร่ดินเบานางนำแร่ดินเบาที่สะสมไว้มาผสมกับเมือกจากต้นกระบองเพชร1,000 ปีนำไปพอกไว้ตามแนวร่องน้ำเมือกนี้จะทำหน้าที่เป็นฟิล์มบางๆกันน้ำซึมออกแต่ยอมให้รากพืชดูดน้ำเข้าไปได้เพียงเล็กน้อยเพื่อประทังชีวิตภาพชาวบ้านช่วยกันนำเถาวัลย์ยักษ์ลงวางในร่องทรายราวกับกำลังวางสายเคเบิลใต้ดินขนาดมหึมาจินไปเปิดประตูระบายน้ำที่โอเอซิสได้เลยเมื่อประตูน้ำเปิดออกสายน้ำใสสะอาดพุ่งทะยานเข้าสู่ท่อเถาวัลย์ยักษ์น้ำไหลพาดผ่านทะเลทรายไปไกลหลายลี้โดยไม่สูญเสียไปกับความร้อนเลยแม้แต่หยดเดียวและที่น่าทึ่งยิ่งกว่าคือเมื่อน้ำไหลไปเถาวัลย์เหล่านั้นก็เริ่มแตกกิ่งก้านเล็กๆออกมาเป็นระบบน้ำหยดอัตโนมัติกระจายความชุ่มชื้นให้แก่พื้นที่2 ข้างทางคลองในระยะ10 เมตรดูสิคะท่านพี่ทรายที่เคยแห้งเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้นแล้วค่ะหลินเย่ชี้ให้ดูหญ้าทะเลทรายและต้นกระถินที่เริ่มงอกเงยตามทางน้ำทว่าในขณะที่ทุกคนกำลังโห่ร้องดีใจพื้นดินกลับสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงอีกครั้ง
ไม่ใช่แผ่นดินไหวแต่มีหนอนทรายยักษ์ที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาด้วยกลิ่นความชุ่มชื้นของสายน้ำมันกำลังมุ่งหน้ามาเพื่อทำลายท่อเถาวัลย์ของหลินเย่เพราะคิดว่าเป็นผู้บุกรุกอาณาเขตใต้ดินหนอนทรายไม่ชอบความแฉะค่ะแต่มันกำลังคลั่งแล้วหลินเย่กระชับจอบทองคำท่านพี่ช่วยดึงความสนใจมันไว้บนบกข้าจะใช้รากไม้สยบอสูรตรึงมันไว้ข้างล่างเองตอนที่90บทเพลงสยบอสูรทรายและพันธสัญญาใต้ธรณี เสียงแผ่นดินคำรามดังสนั่นหวั่นไหวสายรอบๆคลองเถาวัลย์พุ่งกระฉูดขึ้นฟ้าราวกับน้ำพุร่างมหึมาของหนอนทรายยักษ์ลำตัวหนาสีน้ำตาลส้มยาวกว่า20 เมตรพุ่งทะยานขึ้นมาอ้าปากกว้างที่เต็มไปด้วยฟันคมกริบเป็นวงกลมมันกำลังจะงับท่อเถาวัลย์ลำเลียงน้ำที่หลินเย่อเพิ่งสร้างเสร็จท่านพี่อย่าให้มันกัดท่อนะคะถ้าท่อแตกน้ำจะทะลักจนดินทรายถล่มหมดหลินเย่อตะโกนบอกเซียวอื้อเจินเสี่ยวอื้อเจินพุ่งตัวข้ามคลองไปประดุจวิหกสะบัดปีกดาบพยัคฆ์ทมิฬฟันเข้าที่เปลือกแข็งของหนอนทรายจนเกิดประกายไฟเจ้าสัตว์ร้ายไปหาที่นอนใหม่ซะแรงปะทะทำให้หนอนทรายชะงักแต่มันยิ่งคลั่งแล้วเริ่มมุดดินรอบๆเพื่อทำลายรากฐานของคลองติ้งวิเคราะห์สภาวะหนอนทรายนักขาดน้ำและกำลังปกป้องอาณาเขตกลยุทธ์แทนการทำลายใช้แบ่งปันหยาดน้ำหลินเย่สังเกตเห็นว่าผิวหนังของหนอนทรายมีรอยปริแตกเพราะความแห้งแล้งมานานมันไม่ได้จะทำลายเพื่อความสนุกค่ะท่านพี่มันแค่กระหายน้ำและกลัวว่าเราจะแย่งน้ำไปหมดหลินเย่ตัดสินใจหยุดมือจากการเตรียมระเบิดสมุนไพรนางหยิบคลุยหยกพฤกษาขึ้นมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้นางไม่ได้บรรเลงเพลงกล่อมแต่นางใช้ทักษะวิศวกรรมผสมผสานนางปักกิ่งหลิวทองคำลงไปบนพื้นทราย4 จุดรอบตัวหนอนทรายเพื่อสร้างวงจรขยายเสียงทางธรรมชาติจะคุยกับมันผ่านแรงสั่นสะเทือนค่ะท่านพี่หลินเย่เป่าคลุยเป็นท่วงน้ำนองต่ำและหนักแน่นส่งแรงสั่นสะเทือนผ่านกิ่งหลิวลงสู่ชั้นทรายลึกจังหวะของเพลงสอดคล้องกับการเต้นของหัวใจหนอนทรายทำให้นางสื่อสารความรู้สึกออกไปได้ว่าเราไม่ได้มาเพื่อแย่งชิงแต่เรามาเพื่อเปลี่ยนทะเลทรายให้เป็นป่าที่นั่นจะมีน้ำให้เจ้ากินตลอดปีติ้งภารกิจสันติภาพใต้ธรณีสำเร็จท่านได้รับมุกธาตุทรายและผู้พิทักษ์ชลประทานใต้ดินหนอนทรายยักษ์ไม่ได้จากไปไหนแต่มันมุดลงไปอยู่ใต้คลองเถาวัลย์ทำหน้าที่เป็นฐานรองรับและช่วยพรวนดินทรายชั้นล่างให้ร่วนซุยขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวความร่วมมือครั้งนี้ทำให้ระบบชลประทานของหลินเย่อมั่นคงขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าดูเหมือนเราจะได้วิศวกรขุดดินเพิ่มมาอีก1 ตัวนะคะท่านพี่หลินเย่อยิ้มพลางเช็ดเหงื่อเสี่ยวอื้อเจินเก็บดาบพลางถอนหายใจเจ้าเนี่ยนะเปลี่ยนอสูรที่แม่ทัพคนไหนก็ไม่อยากเจอให้เป็นคนงานขุดดินได้ภายในเพลงเดียวจริงๆแต่ทว่าในขณะที่น้ำเริ่มหล่อเลี้ยงผืนทรายจึงเริ่มมีต้นหญ้าสีเขียวโผล่พ้นดินข่าวเรื่องน้ำจากสวนลอยฟ้าก็ไปถึงหูของแคว้นอักคีเพื่อนบ้านผู้บ้าอำนาจและขาดแคลนทรัพยากรพวกเขาเริ่มเคลื่อนกำลังทหารมายังชายแดนทะเลทรายเพื่อเตรียมปล้นน้ำของหลินเย่อ